สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight ครับวันนี้ผมก๊อฟ Cat Fight ครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเปิดฟังก์ชันปกป้อง iPhone ถูกขโมยบน iOS 17.3 นะครับซึ่งต้องบอกใครที่อัปเดต iOS 17.3 ออกมาแล้วนะครับจะมีฟังก์ชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือการปกป้อง iPhone ถูกขโมยนะครับต้องบอกว่าตรงนี้สำคัญยังไงก็คือกรณีที่เกิดเราเดินทางต่างประเทศนะครับหรือไปต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวเนี่ยเราต้องการป้องกันไม่ให้ iPhone เนี่ยนะครับถูกคนอื่นถ้าเกิดกรณีที่ถูกขโมยไปเนี่ยไปใช้งานได้นะครับก็คือเราสามารถเปิดฟังก์ชันนี้ได้นะครับเพราะว่าป้องกันอะไรพวก Apple ID ครับก็คือเขาจะไม่สามารถแก้ไข Apple ID ได้นะครับคือถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ถูกขโมยไปสามารถเข้าไปใช้งานได้เขาสามารถเข้าไปเปลี่ยน Apple ID เราได้ถูกไหมตรงนี้ไม่สามารถทำได้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยป้องกัน iPhone ของเรานะครับซึ่งฟังก์ชันในการเปิดตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเปิดฟังก์ชันปกป้อง iPhone ที่ถูกขโมยนะครับบน iOS 17.3 นะครับต้องบอกว่าใครที่อัปเดต iOS 17.3 แล้วนะครับเราจะสามารถเปิดฟังก์ชันนี้ได้นะครับเริ่มต้นนะครับก็คือกดมาที่การตั้งค่าครับการตั้งค่านะครับการตั้งค่านะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับรูปฟันเฟืองนะครับกดเข้าไปได้เลยครับจากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาหาหัวข้อ Face ID และรหัสผ่านครับ Face ID และรหัสผ่านนะครับก็คือกดเข้าไปครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านของเรานะครับพอเข้ามานะครับให้เลื่อนลงมาหาหัวข้อคำว่าปกป้องอุปกรณ์ที่ถูกขโมยนะครับปกป้องอุปกรณ์ที่ถูกขโมยนะครับตอนนี้มันสถานะปิดอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยเปิดใช้งานแต่ก่อนจะเปิดในอ่านนิดนึงนะครับก็คือเพิ่มความปลอดภัยอีกขั้นในกรณีที่ iPhone ไม่ได้อยู่สถานที่คุ้นเคยเช่นบ้านหรือที่ทำงานจำเป็นต้องใช้ Face ID เพื่อเข้าถึงข้อมูลสำคัญและดึงเวลาเพื่อป้องกันมาให้การเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าความปลอดภัยอันนี้คืออะไรนะครับก็คือข่าวนี้มาจากต่างประเทศก็คือมีกรณีที่มีโจรคนหนึ่งนะครับเขาชอบเข้าไปที่ผับบาร์นะครับแล้วก็มองหาคนที่ใช้งาน iPhone อยู่นะครับแล้วเขาก็แค่สังเกตว่าเขาใช้รหัสผ่าน6ตัวคือเจ้าของเครื่องกดรหัสผ่าน6ตัวนะครับคนเมาเนี่ยก็จะไม่รู้หรอกพอเรากดไปปุ๊บเนี่ยเขารู้รหัสผ่าน6ตัวแล้วเขาก็ขโมย iPhone ตัวนี้ไปแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปได้แล้วก็ไปแก้รหัสผ่าน Apple ID จากนั้นก็คือเอาเครื่องกลับมาคืนเพียงแต่ว่าระยะเวลาเครื่องกลับมาคืนเนี่ยเขาก็ไปทำการล็อกอิน Apple ID แล้วก็ดูดเงินไปเลยนะครับดูดไปซื้อของอะไรแล้วแต่ดูดข้อมูลไปนะครับจากปัญหานี้ Apple ก็เลยมองว่าอันนี้สำคัญมากนะครับก็เลยออกฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับเปิดฟังก์ชันนี้กรณีที่เราอยู่นอกสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยเช่นไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปเที่ยวต่างๆเนี่ยกรณีที่มีคนแอบเข้ามาล็อกรหัสพินหรือรู้รหัสผ่าน6หลักก็จริงแต่จะไม่สามารถเปลี่ยน Apple ID ได้ทันทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเปิดใช้งานครับก็คือแตะไปที่หัวข้อเปิดใช้การปกป้องครับเปิดใช้การปกป้องนะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่สีฟ้านี่นะครับแตะเข้าไปเลยครับพอเราแตะก็คือสถานะปกป้องอุปกรณ์ถูกขโมยเปิดอยู่นะครับอันนี้ก็เปิดแล้วนะครับกรณีที่เราต้องการปิดนะครับก็คือเราสามารถกดปิดการใช้การปกป้องได้แต่พอเรากดปิดเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือต้องมี Face ID ของเรานะครับแล้วก็ต้องอยู่ในสถานะที่บ้านหรือที่ทำงานที่คุ้นเคยนะครับถึงจะปิดได้นะครับกรณีที่ไม่อยู่ในสถานที่ที่เราคุ้นเคยแล้วก็ไม่ได้มี Face ID จะไม่สามารถปิดได้นะครับอันนี้ก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าประโยชน์ของมันคือจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อใช้ Face ID ของเรานะครับอันนี้ต้องบอกว่าต้องไปใช้ Face ID ของเรานะครับแล้วก็ต้องอยู่ในสถานที่ที่บ้านนะครับถ้าไปนอกสถานที่เนี่ยจะมีเวลา1ชั่วโมงให้เรากลับมาสถานที่ที่เราคุ้นเคยที่บ้านนะครับอันนี้ถึงจะใช้งานได้นะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะต่อมาก็คือมีการปิดการใช้รหัสผ่านนะครับอันนี้ปิดการใช้รหัสผ่านเนี่ยกดออกไปปุ๊บเนี่ยก็เขาบอกว่าปิดการใช้รหัสผ่านหรือไม่นะครับก็คือคุณต้องมี Apple Watch ของคุณไม่ปลดล็อกอัตโนมัตินะครับคุณจะไม่สามารถรีเซ็ตรหัสผ่าน Apple ID ได้ก็คือปิดรหัสผ่านก็จริงนะคือปิดแต่ว่าไม่สามารถรีเซ็ต Apple ID ได้นะครับซึ่งเป็นข้อห่วงใยจาก Apple ด้วยว่ากรณีที่คนเนี่ยเข้ามาใช้งาน iPhone ได้มีการไปเปลี่ยนรหัสผ่าน Apple ID เนี่ยนะครับแอบไปเปลี่ยนเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับอันนี้ก็คือป้องกันไว้เลยนะครับแล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับในการเปิดใช้ฟังก์ชันปกป้อง iPhone ที่ถูกขโมยนะครับเพื่อป้องกันคนอื่นนะครับแอบขโมยโทรศัพท์เราไปแล้วก็ไปแก้ไข Apple ID นะครับอันนี้นะครับ iPhone ก็ออกมาบน iOS 17.3 แล้วใครที่อัปเดต iOS 17.3 แล้วนะครับเรามาเปิดใช้งานตรงนี้นะครับกรณีที่ไปเที่ยวต่างประเทศนะครับอาจจะแนะนำหรือไปเที่ยวสถานที่ที่อันตรายสุ่มเสี่ยงเนี่ยก็แนะนำว่าเปิดไว้ก็ดีนะเพราะว่ากรณีที่ใครแอบขโมยไปเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ขโมยเครื่องแล้วเขาต้องการขโมยเพื่อเอาข้อมูลต่างๆนะครับก็คือแค่แอบเอาไปชั่วโมงนึงอย่างที่บอกแอบเอาชั่วโมงนึงเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยน Apple ID เรากลับมาวางไว้ที่เดิมเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราถูกเปลี่ยน Apple ID แล้วจนกว่าจะมารู้ตัวอีกทีก็คือถูกดูดข้อมูลออกไปหมดแล้วนะครับแต่ถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้นะครับถึงเขาเอาโทรศัพท์ไปก็แก้ไขไม่ได้เพราะว่าไม่มี Face ID เราแล้วก็อย่างก็คือมีการหน่วงเวลาไว้1ชั่วโมงถ้าเกิดคุณจะแก้ไขเนี่ยนะครับคุณต้องกลับมาแก้ไขที่บ้านนะครับถึงจะทำได้นะครับนี่คือขั้นตอนในการใช้งานเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ iOS 17.3 กับการปกป้อง iPhone ที่ถูกขโมยครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกดซุปเปอร์แตงนะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat Fight ครับ